บ่กำลังจมอยู่จมหาแม่นอะไรโอ้โหฝนตกแห้งเปียกรถกระตาบ่แห้งกำลังนั่งจมอยู่ว่ะโทรไปก็บ่ฮับได้แล้วปลาลบตกว่าสิบอกว่าอย่าพามาเด้อว่าฝนมันตกว่าใครคิดบอกโดยนั่งจมไปแล้วเผื่อว่าได้เป็นมีช่องเป็นของตัวเองเด้เปิดบอกโดยโอ้ยเนาะพี่น้องไงสบายดีเยอะแน่ลงมาประเทศเนี่ยดีว่ายุคือไม่กินว่ะกินยังว่าพูดลังดีตกพี่น้องตกแห้งทีเดียวบ่าวตื่นยังบ่มาอยู่ตื่นเท่าไรเนาะวันนี้ฝนตกเปียกไปแล้วจ้าน้องทีหนึ่งก็นอนนั่งไปสาลัดนี่แหละนั่งถามว่าตื่นยังบ่มาเห็นโทรไปเพิ่นบ่รับฝนตกอดบอกเพิ่นว่าจะเข้ามาเด้อว่าฝนตกว่ะฝนตกแห้งพี่น้องเลยแล้วคนสิเป็นเท่าไรเนาะมีรถจักรซ้ำรถจักรห้างรถจักรพวกมีตาของพี่น้องใช่ตกไปเฮิงเลยยังมาเศร้าอยู่ตกแห้งแม่นบ่เสียงรถไฟเด้นะเมื่อเบิ่งมาเด้อแม่นดีบ่คนตกแห้งซ้ำเด้อพี่น้องเลยทุกคนรถเพิ่นบ่ไหนแม่นบ่กำลังจมอยู่จมหาแม่นอะไรโอ้โหฝนตกแห้งเปียกรถกระตาบ่แห้งกำลังนั่งจมอยู่ว่ะโทรไปก็บ่ฮับได้แล้วปลาลบตกว่าสิบอกว่าอย่าพามาเด้อว่าฝนมันตกว่ะเสือกันฝนก็บ่มีใครคิดบอกโดยนั่งจมไปแล้วเผื่อว่าได้เป็นมีช่องเป็นของตัวเองเด้เปิดบอกโดยโอ้ยเนาะพี่น้องไงสบายดีเยอะแน่สบายดีคนตกพี่น้องเปียกเนาะคนตกตัวเฮียมันพางแล้วจักยังน่ะคือเจ้าอยากจะกินของฝากก้อนนี่แล้วโดยมาให้โดยได้อย่างนี้เนาะลูกชายก็นอนเลยรับเลยเมื่อยถาพ่อบอกมาจะเชื่อเลยนอนถึงจ้ะเปียกดิพ่อไปยุ่งเห็นครับเราสิบอกว่าพ่อมาเลยเด้อว่าฝนมันตกว่ะติดจับคือได้สักเอาโทรศัพท์ใครจะถ่ายนะเธอจับเจ้าแล้วข่อยบ่มีเนาะจับคุยแล้วส่งประธานที่เจ้าได้พอเลยพี่น้องเลยเป็นช่องเจ้าของตัวยังพี่น้องไงบ้านน้องคนโต๊ะเจ้าประตูนแข่งมันได้จนเปียกตั้งแต่เดี๋ยวน้องมาทีปุ๊บแข่งมาตั้งแต่สีนุ่งผมเปียกว่าแล้วมันตกไปหึงตกไป6 มื้อแห้งไฟรับไฟกับหากระมานี่นะไฟกับรับดีโดยตอนนี้เดี๋ยวมันมาแต่ชมน้องเพิ่นพี่น้องเลยเนาะอยู่บ้านน้าแพงนี่ก็ตกอยู่ตกแห้งตกว่าตกแห้งนี่อยู่บนอะไรเลยพอไปฮอดเข้าบ้านเพิ่นเท่านั้นแหละคนก็นำลงมาจันไปชมน้องเพิ่นเป็นเท่าไรสายคนครับเดี๋ยวจะว่ากันเดี๋ยวซื้อว่าจะฟังอยู่หรอกเป็นเท่าไรเรียกเลยนักนี่ก็สีเอาเครื่องอาบน้ำก่อนเนาะไว้ก่อนมาได้อย่างนี้ของฝากนะนี่ยังเปียกวัดไปอาบน้ำก่อนบ่จังแกะของฝาก
ซึ่งพร้อมฝากกันนี่สมบูรณ์แล้วเนาะมีเงินซื้อ โอ้ย เทียบมัด บ่ลายกะยา ทำว่าจะเป็นไปตรงนี้เอาไว้ปะ นี่อย่างแน่เนาะ บุกเบิดซื้อพวกจับของเลย เบิด ไม่ใกล้จะได้จะได้ผ่านหมดนอกใกล้ เอ้าบ่เนาะมันก็คอยเป็นคอยไปแล้วใหม่ๆมันก็ไปสิแล้ว นั่นแหละผมเมื่อเย็นลูกมั้ยอยู่นอกเย็นเนาะ นี่เม่นดูดิสบายดิสบายดีเด้อ นี่ยังเบิ่งเอาออกมาเลยเด้อ ที่ไม่กิน มีกินได้บานซึ่งอันนี้บ่ต้นมันตัวหูน่ะพี่น้องเอ้ยเนาะเอาออกมาก่อนผมน่ะไม่กันสั้นอยู่นั่นแหละมีเสื้อผ้าน้องที่1เพิ่นอยู่เนาะ มีเห็ดฟางเห็ดเฟืองน้ำเห็ดเฟือง ลงมาก็แท้เลย เนี่ยดีโอ้อายุคือไม่กินว่ะ กินยังว่าผู้หลังดีแท้ กินหมากทุเรียนของพี่น้องเลย แต่เนาะ อยากกินเลยแล้ว ผู้หลังดีแท้ ได้กินหอมแล้วแยกกันด้วยทุเรียน หมุนแล้วจักเฮ็ดมันก็ได้ ยังงามอยู่ดอกงามเนาะ งามđấyคือมาจากไทยพุ่นเด้นั่นตลาดพุ่นเด้ มาไทยเป็นวันโอ้เก็บชื่อไว้อีกนี่หมอ nóหมายว่าย่ำลงกับของบ่ยาวซื้อคนละหมากกับบ่ยาวพี่น้องเบิดไป3-400 500เนาะ เพลงเนาะทุเรียน โลละ100กว่าบาทพี่น้องเกือบ200 อย่างนี้โอ้ของลูกชายบ่ ข เนี่ย องลูกชายตัวนี้ ชายอยากให้ได้ดูนะ โดยเป็นพวกปลาหมึกพวกนี่แหละ นี่ของทะเล นี่พวกหมึกพวกกุ้งมาต้อนทีนึงพี่น้องเอ้ยทีนึงเพิ่นบ่รับแหละ รักแล้ว นอนเลย โเดี๋ยวหนูมาเที่ยว โดย คอยทางอยู่นั่งอยู่กับแม่พอดีว่าไฟรับมันย่านมันเลยนอนมัน ไฟรับอีกสิ เอ้ย เอาเซไว้เท่านั้นแหละเนาะ ไปบนเนาะ สุกเป็นไปได้ในห้วย ถูกแล้ว บอกเอาไปเซ่รถนี่นะนี่แหละพี่น้องเลยเนาะให้มาตูนคิดนักอยู่ตัวนี้ นอนสิบรับก็ย้อนมากอันนี้เด้นแพงด้วยเพราะว่าซึ่งทั้งมาตูนเนี่ยผมมักเลยแหละบอกกินโมมักพี่น้องอันนี้ในส่วนตัวมาตูนเองนะ ออกไปไหว้นอกคนเด้อ ไปเนาะ เอาเตือนเพื่อนกับพกแน่นอนนึงพี่น้องไงเนาะหวานปิดไว้ก่อนนะเนาะมินนะ ฝันมันหอม หอมก็ปิดไว้ก่อนเดี๋ยวเพื่อนจังไปหาปลา แล้วคนนึงกินเลยมีกินเลยอีกคนนึงก็กินเลย ซึ่งบตูนบ่ได้มักจะได้มากพี่น้องเลยบ่เคยว่าได้เข้าปากเข้าท้อง หอมนะ แต่กินอย่างนี้สิเป็นวินล่ะเนาะ จับ บ่จักของแซ่บบ่ แม่น โอ้เอากินเพื่อแน่ซะ โดย ไปหา จัดการ อันผ้าเป็นอยู่บ่ บ่ได้ นี่คือจังว่าจัดการค่ะ ไปย่อแล้วทางให้ ยั่วคนบ่กินตัวเดียนบ่สิปลาเนาะ เอ้าจะเป็นยังมันอยู่กับทางให้กินเป็นเนาะบ่ได้บ่ อย่ารู้เลยอะเนาะพี่น้องเอ้ย ข้าว ให้ บ่ เฮ็ด เป็น เองเด้อ ได้ ถ้าบ่เป็นนี่บ่กินบ่ต้องกินเท่านั้นแล้วอืม เดี๋ยวไหนสิไปย่างทานะของมักเลย ไปหามองไว้ใช่ได้ ไปเลยเนาะไปเนาะเจ้าว่ะมันกินมันคงออกมันเก็บกินได้ดีได้ดีนี่นะ มีหยังตู้เย็นแช่มักแช่ไว้ในตู้เย็นได้บ่ โดย มันกินมันบ่ร้อยบ่ โอ้ยเนาะมันอยู่ในนี้ซักเนี่ย ใส่ได้อยู่บ่น่ะ แต่ก็ลองดูมันก็ได้ไปส่งป่าได้ก็หายไว้นอกบ่ไหวได้แต่ที่นี่ก็ได้ นั่นแหละโอเค มันมีเนาะ จังว่านี่แหละ โอ้ยมามีรถเอาแล้วอะมัน
เนาะบ้านนี้พี่น้องเลยเอาไว้ในตู้ในหยังเลยเนาะ เขาให้ข่าวมาแล้วบ่ ยังแหละมีหยังแน่กินนะ นี่แหละของกินบ้านน้อยเลยต้มอุ่นต้มยังนี่แหละ พระตู้ของโปรดเลยได้พี่น้องเลยเนาะฮะฉันก็มีแต่ว่า หากับข้าวกับน้ำหมดเลย โดยไปลงไปเบิ่งมากินมึงเนี่ยพี่น้องเลยเนาะ หรือว่าบุญกินดอกกุ้งอื่นเนาะกินอาหารทอดทะเลต้มอึ่งเอาไว้กินมื้อหลังเนาะ ต้มหยังก็ได้มีหยังก็ได้ณตอนนี้พี่น้องเลยเนาะทั้งประตูนมาพี่น้องเลยเนาะโอเคแล้วพี่น้องเนาะทั้งประตูนกันนั่งก่อนพี่น้องในบ้านนี่เชื่อกับ ทั้งในนี่เปียกเลยพี่น้องเลยแต่ก็จักหน่อยพุ่นละเอ้านั่งเช้าเมย์ก่อนเนาะพี่น้องเนาะหอดเดือนหอดจานเป็นที่เรียบร้อยแล้วพี่น้องเลยทั้งประตูนก็ได้เนาะพอดีว่าทั้งประตูนกับขี่รถมาแต่พุ่นละเฮือนบ่อเงาพี่น้องเองพอดีบ่อตูนเอารถไว้พุ่นเนาะเพื่อเป็นการบ่เสียเวลาตั้งอ้ายเพิ่นแล่นไปแล่นมาพี่น้องเองที่แรกทั้งบ่อตูนก็ว่าสิเอารถไปจอดไว้อยู่ห้องน้องเพิ่นน้องมีกนั่นแหละพี่น้องในห้องเก่าของบ่อเงาเนาะแต่ว่าปัจจุบันปัจห้องเก่าของน้องมีกลงทั้งตลาดพุทธพี่น้องเองปัจขึ้นไปครับน้องหน้าปัจขึ้นพุทธพี่น้องเองเนาะมันแบบแต่ว่าสีเลนกับประตูนครับคุณว่าพี่มันก็สีลายลบลายเต้าพี่น้องเองเนาะทางประตูก็เลยตัดสินใจเอารถขึ้นไปจอดด้วยคนเล่นรถขึ้นรถ คือเห็นแล้วพี่น้องเลยงูทางมาเมื่อกี้นี่รถตาบุ้งรถแรงขั้นขี้ห่างของประตูนแหละพี่น้องเลยเนาะรถนั่นเนี่ยป้าโตสิว่าแล้วก็ว่าสุพีสุน้องพังก่อนจังหน่อยหนึ่งพี่น้องเลยเนาะรถยกแบบสมัยประตูนี่เป็นวัยรุ่นพี่น้องเลยรถคันนั้นนะเนาะแต่ว่าแต่ก่อนเสือโมเมนต์นั้นพี่น้องเลยเฟรมของมันโมเมนต์นั้นแต่ที่นี่เพิ่นเปลี่ยนใหม่ตามเบิ่งทางประตูนได้เมียหลักไล่สรัชนีเป็นในการประตูนก็บ่ได้เอามาขี่เลยปะไว้อยู่เพื่อนตู้เมเนาะหรือว่าอยู่เพื่อนเมของประตูนให้ลานขี่ให้เอื้อยใส่ให้ลานใส่พี่น้องไงรถกันนี่แล้ววันนี้ล่ะเพิ่นมีมาหาได้เนาะนะครับประตูนก็คิดว่าพี่น้องไงจะยามประตูนเอารถคันนี้ไปเฮ็ดเวียกเนี่ยก็มันทางแม่น้องทีนึงเพิ่นบ่มีรถพี่น้องไงสิพาลูกไปหันไปนี่ก็ยากทางประตูนก็เลยตัดสินใจว่าไปเบิ่งไปตามเบิ่งนางแม่เนาะว่าเพิ่นก็บ่ได้ใช้ผู้ดีเพิ่นก็มีผู้ดีพี่น้องทางประตูนก็ไปเอาคันนี้มาพี่น้องไงมาแล้วก็มาซ่อมขี่ได้ปกติพี่น้องเนาะบางเทื่อสลับเอาประตูนส่วนหลายประตูนสิขี่รถคันห้างคันแรงนี่แหละไปจอดไว้อยู่ห้องน้องเพิ่นยามกลางคืนขี่มาก็งุ้มทางมาแน่หน่อยนึงพี่น้องเนาะแต่บ่เป็นหยังพี่น้องมันขี่ไล่รอนหมุนก็แม่นโอเคล่ะ อันนี้ว่าเรื่องรถพี่น้องเนาะสมัยรุ่นป้าโตรุ่นดึกลำบันได้พี่น้องเนาะสมัยนั้นเดียวประตูนอายุ17 ปีพี่น้องตอนนี้ก็18เนาะ18พี่น้องทางประตูนตอนนี้ก็30แล้วป้าก็ถือว่าทนทานได้10 ปลายปีแล้วพี่น้องถือว่าใช้คุ้มอยู่ เอาพี่น้องเนาะเพิ่นก็ดีใจพี่น้องทั้งชาวรัฐเพิ่นเนาะก็เพิ่นอยากมาก็จมหลายรอบแล้วพี่น้องทั้งประตูนก็บ่ได้ซื้อไว้ให้เพิ่นเนาะเนื่องจากว่ามันก็เว้ากันตรงๆแล้วพี่น้องแพงเนาะทุเรียนนี่ก็มันก็บ่แปลกนะพี่น้องเป็นหยังเพิ่นถึงขายแพงกลัวสิได้มาให้เฮากินหรือว่าให้เฮารับประทานนี่ก็บ่แม่นของง่ายพี่น้องเพื่อสิดูแลมันได้เนาะเพื่อสิได้เก็บเกี่ยวได้ขายพี่น้องทั้งฉีดปุ๋ยฉีดยาดูแลสารพัดบ่แม่นเรื่องง่ายพี่น้องก็บ่แปลกดอกราคามันสูงเนาะพี่น้องเนาะบ่แปลกพี่น้องเอาก็นี่ก็ทั้งประตูนที่ได้มีของฝากของต้อนมาฝากเพิ่นในกาก็ขอบคุณเนาะทั้งแม่ใหญ่ใจดีแล้วก็พ่อใจดีเนาะแล้วก็อ้ายใหญ่ใจดีทั้ง3ท่านทั้งประตูนก็ซื้อออกน้ำก็แล้วกันเนาะยันมาเพื่อว่าเพิ่นบ่อยากประสงค์ชื่อเสียงออกน้ำพี่น้องกับเพิ่นยืนให้เนาะหรือว่าให้มีน้ำจิตน้ำใจพี่น้องเพิ่นได้ฝากมาให้ทั้งประตูนพี่น้องเนาะทั้งแม่
ให้ทั้งแม่อิวนี่ไล่อยู่พี่น้องเนาะแม่อิวพี่น้องเพิ่นก็เลยเห็นว่าบ่ตูนสิกลับบ้านพี่น้องเนาะหรือว่าสิกลับมาพี่แหละจากขอนแก่นก็พอดีว่าทั้งแม่ว่าฝากเงินมาให้ทั้งบ่ตูนซื้อแนวอยากนึกกินเมื่อต้นน้องตีหนึ่งเมื่อต้นชาวรัศมีเนเด้อว่าสัตว์ชื่อเครื่องของใช้น้ำแน่ว่าสันฝากมาบ่ตูน1,000เนาะบ่ตูนก็ขอบคุณทั้ง3ท่านหลายๆเนาะที่มีน้ำจิตน้ำใจตัวบ่ตูนพี่น้องลงไทยในครั้งนี้ก็คือเก้าพี่น้องเนาะก็อบอุ่นพี่น้องพ่อแม่พี่น้องFCเพิ่นก็พบเจอกับทักทายพี่น้องก็แสดงน้ำคิดน้ำใจต่อกันเนาะบางบทตุนกี่ดีอกดีใจพี่น้องที่ยังจำได้เนาะพี่น้องบทตุนดีใจแห้งพี่น้องสรุปแล้วเรื่องของน้องหน้าพี่น้องเนาะเรื่องผลตรวจตาของน้องหน้านี่ก็ยังเด้อพี่น้องเด้อยังบ่ฮู้สาเหตุว่าเป็นแบบใดพี่น้องพูดแหละวันที่28จังลงไปใหม่อีกพี่น้องทั้งน้องมูก็เช่นเดียวกันเนาะทั้งน้องมูนี่ก็ยังบ่ทันได้ใส่พันธุ์ว่าสั่นเดือนเป็นวันที่20พี่น้องว่าต้องจังแม่นเนาะภายในเดือนเดียวพี่น้อง28พี่น้องทั้งน้องนาเพิ่นพุ่นละวันที่28จะได้ฮู้ผลตรวจพี่น้องเนาะผลตรวจออกมาแต่จะได้จักเลยหรอกว่ามันเป็นยังพี่น้องเนาะแล้วก็เพิ่นก็จะได้นัดหมายแนะเตรียมความพร้อมว่าแล้วก็แจ้งมูลค่าว่าเท่าไรพี่น้องกันพาเบื้องต้นเนาะมันก็คงสิมีรายละเอียดกันแล้วท่านบอกเพิ่นลงรายละเอียดจังหั่นเนาะพี่น้องเนาะพี่น้องเพิ่นก็คอมเมนต์มาตรวจนะบ่ตูนว่าซั่นไม่ใช่ว่ากวดว่าซั่น อยู่ทางบ้านเฮาเนาะพี่น้องเนาะภาษาลาวก็กวดรอผลตรวจออกมาจังซี่ได้พี่น้องก็ตั้งใจเพิ่นก็เชิญว่าผลตรวจเนาะผลตรวจออกมาว่าสิเป็นจังได๋อย่างประมาณนี้นะพี่น้องเนาะมันสิคล้ายๆกันแหละเนาะพี่น้องบ่ตูนขอโทษขออภัยหลายๆเนาะที่เว้าเดี๋ยวว่าว่าให้พี่น้องเป็นเข้าใจยากนิดนึงพี่น้องจังใดก็ขอโทษขอไปน้ำหลายๆเนาะสำหรับคลิปนี้พี่น้องทั้งประตูนกับมุ้ยยังใดพี่น้องเนาะกะได้ของมักของสาวรัฐจะมีเพิ่นมาตอดพี่น้องก็คือทุเรียนนั่นเองเนาะแล้วก็ของมักของลูกชายนี่ก็เป็นปลาหมึกแล้วกับกุ๊กพี่น้องเนาะเสื้อผ้าหน้าแพรทั้งประตูก็ซื้อมาให้เพิ่นแล้วพี่น้องเนาะอีรับประตูนบริสุทธิ์มาใช่ไหมพี่น้องโอ้โหแห้งได้ตื่นมาสิหานี่พี่น้องนอนแล้วบ่ไปพี่น้องว่าได้ใจห้างทั้งประตูนขอตัวอาบน้ำกินข้าวกินได้แล้วก็นอนละบาดนี่พี่น้องเนาะเปียกบื้นจังลุยงานกันต่อพี่น้องทางใดก็ขอบคุณขอบใจ FC เนาะอยู่ฝั่งไทยที่ต้อนรับเป็นอย่างดีพี่น้องเลี้ยงข้าวเลี้ยงน้ำทั้งให้ใหญ่ใจดีทั้งบ่บุญน้ำแน่เนาะที่เลี้ยงข้าวนอกเสียค่าห้องจ่ายค่าห้องให้ขอบคุณหลายๆเด้อเนาะแล้วก็ขอบใจทุกกำลังใจเนาะที่มีให้ทั้งประตูนโดยตลอดมาพี่น้องถ้าว่าจะผิดพลาดประการใดคำวาจาของประตูนเบ้าผมมวนบ่ซื่นประตูนกับขอโทษขออภัยหลายๆเด้อพี่น้องเด้อถ้าเห็นผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยหลายๆเนาะทั้งประตูนกับสิทำหน้าที่สะพานบุญให้พ่อแม่พี่น้องผู้ใหญ่ใจดีทุกท่านสู่ผู้สู่คนเนาะทำหน้าที่ให้เต็มที่ให้ดีที่สุดพี่น้องสำหรับคลิปนี้เนาะประตูนกับจะได้ขอจบลงไว้เพียงเท่านี้ก่อนพี่น้องเนาะไปอาบน้ำหรือว่าเปลี่ยนชุดก่อนพี่น้องเดี๋ยวให้สาวรัฐจะมีเพิ่นเนาะเฮ็ดหากับข้าวมาสู่กินก่อนพี่น้องหิวข้าวเลยทั้งประตูนก็ได้เนาะเดี๋ยวไปเปลี่ยนชุดน้ำท่าก่อนพี่น้องสำหรับคลิปนี้ไปก่อนพี่น้องพบเจอกันเนาะคลิปหน้าลุยงานต่อพี่น้องมีเฮาอยู่ทั้งพี่ก็รับหน้าที่แทนเนาะพี่น้องเนาะทำงานเพื่อนน้องปลาไปฮอดใส่แล้วพี่น้องเนาะเดี๋ยวไปพบเจอกันพี่น้องเดี๋ยวประตูสุดท้ายให้พี่น้องได้เบิ่งน้ำส้มกันเนาะพี่น้องเนาะเอาสำหรับคลิปนี้
สบายดีเด้อพี่น้องเด้อเนาะบ๊ายบายพี่น้องเอ้ย